คุณเคยรู้สึกโกรธตัวเองไหมคำถามเดียวที่เกิดขึ้นตลอดการเดินทางในทริปนี้ผมออกเดินทางในตอนเช้าด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่สถานที่แรกที่ผมแวะเมื่อมาถึงจันทบุรีก็คือหาดคุ้งวิมานซึ่งเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนจะต้องนึกถึงเมื่อมายังจังหวัดจันทบุรีในช่วงเช้านี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากมายนักทำให้ผมได้เสพกับบรรยากาศของหาดคุ้งวิมานอย่างเต็มที่ผมขับรถต่อไปเรื่อยๆตามถนนเฉลิมบูรพาชลทิศซึ่งปลายทางของถนนเส้นนี้ก็คือจุดชมวิวเนินนางพญาเป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นตามสื่อต่างๆเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นวิวถนนเรียบไปกับชายทะเลและมีภูเขาด้านหลังเป็นวิวที่สวยงามหลังจากที่ได้ซึมซับกับบรรยากาศของทะเลในยามเช้าแล้วผมเดินทางต่อไปยังชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เป็นชุมชนริมน้ำที่มีความยาวกว่า1กิโลเมตรตั้งอยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของยุคเก่าและยุคใหม่เข้ากันได้อย่างลงตัวถึงแม้ว่าวันที่ผมเดินทางนั้นอากาศจะค่อนข้างร้อนอยู่บ้างแต่นักเดินทางอย่างผมก็คงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ผมเดินเท้าไปเรื่อยๆจนไปสะดุดที่ร้านคุณยายร้านหนึ่งเป็นร้านขายปลาหวานซึ่งคุณยายก็ยื่นปลาหวานให้กับผม1 ไม้ซึ่งผมก็ตอบไปว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าคุณยายก็ให้ลองชิมซึ่งได้ชิมแล้วผมก็คงต้องซื้อกลับแล้วนะอาคารบ้านเรือนหลายๆแห่งในชุมชนนี้ยังค่อนข้างสมบูรณ์ทำให้การเดินท่องเที่ยวในวันนี้รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในยุคก่อนเลยเมื่อเดินมายังสุดทางของชุมชนนี้จะพบกับทางข้ามไปยังโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนต์ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ชื่อค่อนข้างจะอ่านยากเลยทีเดียวหลังจากที่เดินชมเมืองอยู่นานก็ถึงเวลาของมื้ออาหารเช้ามื้อนี้ผมเลือกกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านต้มยำเส้นซึ่งเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะเบสิกสำหรับนักเดินทางอย่างผมหลังจากที่ท้องอิ่มแล้วผมเริ่มหาซื้อเสบียงและขนมซึ่งแผนของผมในคืนนี้ก็คือการไปตั้งแคมป์ริมน้ำที่ทุ่งเพนแต่ฟ้ากลั่นแกล้งผมอีกแล้วฝนตกลงมาอย่างหนักจนมองไม่เห็นทางและเมื่อเดินทางมาถึงจุดที่ผมตั้งใจจะกางเต็นท์ก็เต็มเพราะผมไม่ได้จองมาล่วงหน้าซึ่งในคืนนี้ผมอาจจะไม่มีที่สำหรับนอนตอนนี้ความโกรธพุ่งพ่านเต็มหัวผมไปหมดผมโกรธตัวเองเป็นอย่างมากที่ไม่ยอมวางแผนก่อนเดินทางและปล่อยให้ตัวเองไม่มีที่นอนในคืนนี้ผมฝืนใจออกเดินทางต่อมายังด้านในสุดของหมู่บ้านเป็นพื้นที่วัดเขาบรรจบที่ตั้งอยู่ริมน้ำซึ่งผมคาดหวังว่าการมาวัดในครั้งนี้จะทำให้ความโกรธสงบลงได้บ้างถึงแม้ว่าขณะนี้ความโกรธจะพุ่งพล่านเต็มหัวผมไปหมดแต่ส่วนหนึ่งในใจก็ยังคงบอกว่าความผิดพลาดที่ผมเจอในวันนี้จะกลายเป็นประสบการณ์ที่สอนผมในวันข้างหน้าได้หลังจากที่ได้ทบทวนข้อผิดพลาดของตัวเองอยู่นานผมก็เริ่มที่จะออกเดินทางต่อจุดที่ผมยืนอยู่เป็นพื้นที่ระหว่างวัดเขาบรรจบและอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏมันเป็นเขตป่าแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อ
หลังจากเดินหลงอยู่สักพักผมก็ค้นพบบันไดที่จะลงมายังแม่น้ำด้านล่าง มีพี่คนหนึ่งได้เคยบอกกับผมไว้ว่าเราออกเดินทางเพื่อตามหาประสบการณ์ใหม่ๆไม่ใช่เหรอดังนั้นสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกล้มเหลวในวันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เรากำลังออกไปเจอมองให้มันผ่านไปและให้สนุกกับสิ่งรอบๆตัวซึ่งเป็นคำพูดที่ทำให้ผมสามารถมีแรงเดินต่อได้ในวันนี้ทำไรหลังจากที่ปล่อยให้สายน้ำพัดพาความโกรธออกไปจากตัวผมถึงเวลาที่ผมต้องออกเดินทางต่อผมยังไม่เลิกที่จะตามหาที่พักสำหรับค้างคืนในคืนนี้แต่ก็ไม่มีที่ไหนเปิดให้ผมเข้าพักเลยผมปลอบใจตัวเองด้วยการบอกว่าช่างมันไม่เป็นไรไม่พักแล้วเที่ยวต่อดีกว่าผมเดินทางต่อมายังน้ำตกอ่างเบงเป็นน้ำตกเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดเขาบรรจบไม่รู้ว่าวันนี้ที่มาน้ำตกจะมีน้ำให้เราดูไหมเพราะว่าน้ำค่อนข้างนิ่งมากก็เป็นน้ำตกเล็กๆเหมือนเป็นลำธารมากกว่าทางเดินระหว่างลานจอดรถไปยังน้ำตกเป็นทางเดินลัดเลาะริมน้ำซึ่งทางเดินก็ค่อนข้างจะสบายไม่ได้ลำบากอะไรเข้าไปเพียงระยะทางประมาณ100 เมตรเท่านั้นก็จะพบเจอกับน้ำตกอ่างเบงซึ่งบอกได้เลยว่าในวันนี้ผมคือนักท่องเที่ยวคนเดียวที่อยู่ในน้ำตกแห่งนี้เสียงสายน้ำที่ไหลลงมาจากชั้นหินและไอเย็นที่พัดมากระทบหน้าทำให้ผมอดใจไม่ไหวที่จะขอเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้สัมผัสกับน้ำที่เย็นฉ่ำการที่มีผมเพียงคนเดียวในน้ำตกนี้ทำให้ผมเข้าใจกับคำว่าธรรมชาติบำบัดแม้ว่าอาจจะไม่ใช่น้ำตกที่สวยมากแต่ก็ทำให้ผมรู้สึกสงบจนลบความรู้สึกโกรธที่มีกับตัวเองให้หายไปในทันทีผมใช้เวลาอยู่กับน้ำตกอยู่นานจนคิดได้ว่าไหนๆจะไม่ได้ค้างที่นี่แล้วก็ขอได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามสักที่ผาสุกนิรันดร์เป็นสถานที่ที่ผมเลือกที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกในวันนี้ตั้งอยู่บนเกาะเปิดซึ่งอยู่ห่างจากทุ่งเพนประมาณ40 กิโลได้มั้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงเรียกมันว่าเกาะเปิดทั้งที่พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ไม่ได้แยกออกมาจากชายฝั่งเลยนะผมเดินต่อไปเรื่อยๆจนไปเจอร้านกาแฟยอดฮิตที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านทาง Facebook ชื่อร้าน Sky View ซึ่งคงไม่พลาดที่ผมจะไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกในร้านนี้ด้วยความที่เป็นร้านยอดฮิตคนเยอะมากจนผมไม่มีที่จะนั่งเลยด้วยซ้ำผมจึงขอไปสำรวจรอบๆร้านแทนด้านหลังของร้านมีชานที่ยื่นออกไปริมหน้าผามันสวยนะผมว่าการได้มานั่งดูวิวถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ก็ผมก็คิดว่าผมได้รูปสวยนั่นแหละถ้าผมได้มากับใครสักคนตอนนี้ผมก็คงเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพให้กับคนคนนั้นแต่ว่าด้วยความที่ทริปนี้ผมมาคนเดียวรูปในกล้องผมก็เลยเต็มไปด้วยภาพวิวเต็มกล้องไปหมดผมเหลือบไปเห็นจุดชมวิวที่อยู่ด้านหลังของร้านผมจึงไม่พลาดที่จะต้องเดินไปสำรวจยังจุดนั้นซึ่งคงจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วภาพสุดท้ายของวันที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมในตอนนี้ทำให้ความรู้สึกที่เลวร้ายตลอดทั้งวันถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอมใจเพราะถ้าหากไม่เกิดเรื่องผิดพลาดในช่วงเช้าคงทำให้ผมอดมาเจอภาพที่สวยงามเช่นนี้การที่เราคาดหวังกับสิ่งใดมากเกินไปความหวังนั้น
อาจจะย้อนมาทำร้ายตัวเราได้ ได้ลองออกนอกเส้นทางที่วางไว้ดูบ้าง ก็สร้างประสบการณ์ชีวิตให้เราได้ไม่น้อย และเมื่อเราเดินทางไปถึงจุดหมาย เราจะได้มีเรื่องราวมากมายที่สร้างให้เราเป็นเรา สุดท้ายนี้ ความหมายของการเดินทางอาจไม่ใช่การไปถึงจุดหมาย แต่อาจเป็นประสบการณ์ที่เราพบเจอระหว่างการเดินทาง